ซากกระดูกมนุษย์โบราณอายุหลายหมื่นปีที่ขุดพบบางแห่งมีลักษณะกะโหลกยาวผิดปกติสร้างความประหลาดใจให้กับนักวรรณคดีและผู้คนที่สนใจเรื่องราวด้านนี้บางคนถึงกับเชื่อว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานยืนยันถึงการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงเบื้องหลังกะโหลกศีรษะรูปทรงแปลกประหลาดนี้น่าจะมาจากวิถีปฏิบัติทางวัฒนธรรมโบราณที่เกิดขึ้นเหมือนกันในหลายพื้นที่ทั่วโลกที่นิยมดัดแปลงรูปทรงกะโหลกศีรษะโดยเจตนาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างคลิปนี้อับดุลไฮทูบนำเรื่องราวที่น่าสนใจนี้มานำเสนอให้ติดตามกันครับ 1. วัฒนธรรมปรับรูปทรงกะโหลกในเอเชียกลางและยุโรปบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการเจตนาดัดแปลงรูปทรงของกะโหลกศีรษะเป็นบันทึกของฮิปโปเครติสเมื่อ 400 ปีก่อนคริสตกาลมีชื่อว่ามาโรไซฟาลีหรือลองเฮดซึ่งเอ่ยถึงมนุษย์ที่มีกะโหลกศีรษะยาวจากค่านิยมการปรับรูปทรงของกะโหลกศีรษะซึ่งเกิดจากกระบวนการที่มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อทำให้ศีรษะแบนยาวกว่ารูปทรงปกติส่วนใหญ่จะเริ่มทำในเด็กทารกหลังคลอด1 เดือนเนื่องจากเป็นช่วงที่กะโหลกศีรษะมนุษย์สามารถยืดหยุ่นได้มากที่สุดโดยใช้อุปกรณ์มารัดศีรษะเช่นใช้ผ้าพันศีรษะให้แน่นหรือใช้วัสดุที่แข็งแรงรัดระหว่างศีรษะ2 ด้านเช่นกระดานไม้หรือแม่พิมพ์ดินเหนียวโดยจะทำต่อเนื่องไปเป็นเวลา6 เดือนเพื่อให้แรงกดนั้นสามารถบิดเบือนการเจริญเติบโตของกะโหลกศีรษะจากทรงปกติให้เป็นไปตามรูปทรงที่ต้องการวารสาร Science Alert อธิบายว่าการปรับรูปทรงของกะโหลกศีรษะโดยเจตนามีการปฏิบัติกันมาทั่วโลกมานานนับพันปีด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันส่วนมากทำเพื่อบ่งชี้สถานะทางสังคมเช่นแสดงถึงความมั่งคั่งและอำนาจในขณะที่วัฒนธรรมอื่นๆอาจมีการปรับทรงศีรษะของทารกเพื่อป้องกันภัยอันตรายตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาธรรมเนียมปฏิบัติในลักษณะนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดในภูมิภาคคอเคซัสแถบเอเชียกลางเช่นในกลุ่มชาวฮันส์ชาวซามาเชียนชาวอาวาและชาววอลลันดังที่ปรากฏในภาพเหมือนของกษัตริย์อัลซอนฮันคิงกิลาจากเหรียญกระสาบเมื่อประมาณคริสต์ศักราชที่ 450 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์มีกะโหลกศีรษะที่ยาวมากรวมถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังที่พบในเมืองเพนจิเคนประเทศทาจิกิสถานเมื่อคริสตศตวรรษที่ 7ซึ่งแสดงภาพของรอสแตมวีรบุรุษชาวอิหร่านกษัตริย์ในตำนานแห่งซาบูลิสถานก็มีกะโหลกศีรษะยาวตามแบบฉบับของชาวฮันส์เช่นกันวัฒนธรรมนี้แพร่หลายในยุโรปและฝรั่งเศสเช่นที่เมืองตูลูสมีการเรียกวัฒนธรรมการปรับทรงกะโหลกศีรษะให้แบนยาวโดยเรียกกันว่าความผิดปกติของตูลูสก่อนหน้านี้มีรายงานว่าชาวยุโรปในต้นศตวรรษที่ 5วิจารณ์วัฒนธรรมนี้ในฝรั่งเศสและยุโรปตะวันออกว่าเด็กที่ถูกรัดศีรษะล้วนดูน่าสงสารแต่จากการศึกษาวิจัยสมัยใหม่กลับมีความเห็นต่างออกไปโดยวารสาร Neurosurgery ที่เผยแพร่ในปี 2007 รายงานว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงถึงผลเสียทางสังคมต่อการดัดแปลงทรงกะโหลกศีรษะยิ่งไปกว่านั้นนักวรรณคดีคลาวฟีแกนส์ที่เคยเขียนบทความเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัตินี้ระบุว่าการปรับทรงกะโหลกไม่มีผลกระทบเชิงลบต่อการทำงานในการรับรู้ของสมองกะโหลกศีรษะเติบโตและทำงานได้อย่างสมบูรณ์ตามปกติและหากมีความเสียหายทางระบบประสาทเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเช่นนี้ธรรมเนียมดังกล่าวก็คงสูญหายไปนานแล้วปัจจุบันวัฒนธรรมนี้หายากขึ้นเรื่อยๆโดยยังคงหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่เช่นฝรั่งเศสรัสเซียคอเคซัสสแกนดิเนเวียและคองโกบนหมู่เกาะวานูอาตูมีกลุ่มชาติพันธุ์ชื่อว่ามังเบตูที่เชื่อว่าการมีศีรษะด้านหลังยาวเป็นพิเศษถือเป็นหนึ่งในอุดมคติด้านความงามจึงมีการพันศีรษะของทารกให้แน่นตั้งแต่แรกเกิดโดยพวกเขาบอกกับนักมนุษยวิทยาว่าสิ่งนี้มีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อทางจิตวิญญาณของชาติพันธุ์ที่มองว่าผู้ที่มีศีรษะยาวจะหล่อหรือสวยกว่าและศีรษะยาวยังบ่งบอกถึงสติปัญญาด้วย 2. กะโหลกที่ถ้ำชานิดาความจริงที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือการปรับแต่งรูปทรงกะโหลกศีรษะอาจมีมานานก่อนสมัยประวัติศาสตร์เสียอีกเนื่องจากมีการค้นพบหลักฐานเก่าแก่ที่สุดนั่นคือกะโหลกศีรษะในถ้ำชานิดาในเดอร์ดิสถานทางตอนเหนือของประเทศอิรักใกล้กับพรมแดนอิหร่านและตุรกีซึ่งพบว่าเป็นกะโหลกของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลจากเมื่อ 9,000 ปีก่อนคริสตกาลในปี 1960 คณะสำรวจนำโดยนักวรรณคดีราฟโซเล็กสกี้ได้ค้นพบสุสานจากยุคหินประกอบไปด้วยกระดูกมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลจำนวน 10 ร่างที่มีอายุเก่าแก่กว่าหมื่นปีโด
ยบางส่วนของกระดูกที่ขุดพบมีรูปทรงกะโหลกที่ผ่านการปรับรูปทรงซึ่งลบล้างความเชื่อที่ว่าเป็นเทคนิคที่เพิ่งเริ่มมีในยุคประวัติศาสตร์เท่านั้นนอกจากนี้ยังพบละอองเกสรดอกไม้ในหลุมฝังศพซึ่งเป็นไปได้ว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลอาจฝังศพเพื่อนของเขาพร้อมกับดอกไม้เป็นการท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ว่ามนุษย์โบราณนั้นโหดเหี้ยมและด้อยสติปัญญามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเป็นมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เคยอาศัยอยู่ทั่วเทือกเขาในทวีปยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียกลางเมื่อประมาณ 300,000 ปีก่อนซึ่งซ้อนทับกับมนุษย์สมัยใหม่ประมาณ 30,000 ปีการวิเคราะห์ DNA มนุษย์ในปัจจุบันเผยให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและโฮโมเซเปียนอาจพบกันเป็นครั้งคราวและเกิดการผสมพันธุ์กันเมื่อเปรียบเทียบลักษณะทางกายวิภาคกับมนุษย์สมัยใหม่มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมีรูปร่างแข็งแรงกำยำกว่ามีขาและแขนท่อนล่างสั้นกว่าใบหน้ามีลักษณะเด่นคือมีคิ้วหนาและหน้าผากที่ลาดเอียงรวมถึงมีภูมิคุ้มกันโรคที่ดีกว่ามนุษย์ปัจจุบันเป็นผลจากการปรับตัวในสภาพอากาศที่หนาวเย็นแต่พวกเขามีระดับสติปัญญาที่ต่ำกว่าซึ่งเชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สูญพันธุ์ไปเมื่อ 40,000 ปีก่อนมนุษย์ถ้ำชานิดานี้มีโครงกระดูกหนึ่งถูกค้นพบในปี 2018 เป็นของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเพศหญิงในช่วงวัยประมาณ 40 ถูกฝังอยู่ในถ้ำเมื่อ 75,000 ปีก่อนในลำน้ำที่ขุดไว้เพื่อฝังศพเธอร่างของเธอนอนอยู่ในลักษณะที่มือซ้ายหนุนอยู่ใต้ศีรษะมีก้อนหินรองรับราวกับเป็นหมอนเธอถูกตั้งชื่อว่าชานิดา 4ดร.เอมมา โพเมอรอยนักมนุษยวิทยาบรรพชีวินวิทยาและรองศาสตราจารย์ภาควิชาโบราณคดีของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ผู้ค้นพบชานิดา 4ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อขุดครั้งแรกทีมสำรวจยังไม่สามารถระบุเพศของเธอได้เพราะเหลือเพียงกระดูกครึ่งบนขาดกระดูกเชิงกรานที่เป็นส่วนสำคัญไปทีมวิจัยจึงอาศัยเทคนิคสมัยใหม่เกี่ยวกับการจัดลำดับโปรตีนภายในสารเคลือบฟันจึงสามารถระบุเพศของชานิดา 4ได้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และลิเวอร์พูลประเมินว่าชานิดา 4น่าจะมีความสูงประมาณ 1.5 เมตรโดยเปรียบเทียบความยาวและเส้นผ่าศูนย์กลางของกระดูกแขนกับข้อมูลของมนุษย์สมัยใหม่จากการวิเคราะห์การสึกหรอของฟันและกระดูกทำให้รู้ว่าเธออยู่ในช่วงอายุ 40 กลางๆในตอนที่เสียชีวิตซึ่งถือว่าเธอมีอายุยืนยาวสำหรับผู้คนในช่วงเวลานั้นและน่าจะมีสถานะสำคัญในกลุ่มที่เธอใช้ชีวิตอยู่นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามประกอบกะโหลกศีรษะของชานิดา 4เข้าด้วยกันจากเศษกระดูกกว่า 200 ชิ้นโดยใช้เวลาประมาณ 9 เดือนและสร้างแบบจำลองใบหน้า 3 มิติของเธอขึ้นมาทำให้พบว่าเธอมีใบหน้าที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัวมีแนวคิ้วโดดเด่นและมีคางสั้นชี้ให้เห็นว่ากะโหลกของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลดูแตกต่างไปจากกะโหลกสายพันธุ์โฮโมเซเปียนของเราเพียงเล็กน้อยเท่านั้น 3. กะโหลกปารัสคัสบริเวณคาบสมุทรทะเลทรายปาราคัสในเขตปิสโคทางชายฝั่งทิศใต้ของประเทศเปรูมีการค้นพบกะโหลกมนุษย์ที่มีลักษณะยาวผิดปกติมากที่สุดในโลกเรียกว่ากะโหลกปาราคัสถูกค้นพบเมื่อปี 1928 โดยนักวรรณคดีจูลิโอเทลโลโดยค้นพบกระดูกประมาณ 300 ชิ้นในจำนวนนี้มีกะโหลกศีรษะขนาดยาวกว่าปกติ 35 ชิ้นและชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดนั้นมีอายุถึง 3,000 ปีปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปาราคัสและพิพิธภัณฑ์ภูมิภาคอีคาที่เมืองอีคาประเทศเปรูในปี 2014 มีการส่งเส้นผมฟันผิวหนังและผงกระดูกจากกะโหลก 5 ชิ้นไปศึกษาที่ห้องวิจัยในสหรัฐอเมริกาผลการศึกษาในระยะแรกพบว่า DNA ในกลุ่มตัวอย่างนั้นไม่ตรงกับ DNA ที่เคยพบในมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์ชนิดอื่นที่มีอยู่ในสายวิวัฒนาการชาติพันธุ์นี่อาจจะเป็นการค้นพบสายพันธุ์ย่อยของมนุษย์อีกสายพันธุ์หนึ่งไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบันหลายคนจึงตั้งข้อสงสัยว่านี่อาจจะเป็นสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเนื่องจากมีรูปทรงกะโหลกศีรษะที่ประหลาดแต่การศึกษาในเวลาต่อมาพบว่า DNA ในกลุ่มตัวอย่างตรงกับ DNA ของมนุษย์ที่มีต้นกำเนิดในยุโรปและตะวันออกกลางบริเวณที่เกิดอารยธรรมเมโสโปเตเมียไม่ใช่ของกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกาใต้ตามแหล่งที่ขุดพบจึงเป็นไปได้ว่ามนุษย์โบราณปาราคัสอาจอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาในบริเวณนี้ส่วนรูปทรงกะโหลกที่ยาวผิดปกตินั้นทีมนักวิจัยเชื่อว่าเกิดจากลักษณะทางพันธุกรรมมากกว่าการจงใจดัดแปลงรูปทรงกะโหลกแต่สิ่งที่นักวิจัยสงสัยและยังหาคำตอบไม่ได้ก็คือเหตุใดมนุษย์โบราณปาราคัสบางร่างจึงมีผมสีแดงและทองแตกต่างจากร่างอื่นที่มีผมสีดำสันนิษฐานว่าอาจจะมีการฟอกสีผมหรือเกิดกระบวนการบางอย่างที่ทำให้ผมเปลี่ยนสีแต่ที่แน่ๆคือพวกเขาเป็นมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอย่างแน่นอน
4. กะโหลกโฮเท่ามู่กาที่แหล่งโบราณคดีโฮเท่ามู่กาในมณฑลจีหลินทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนมีการขุดค้นโครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวน25ร่างในจำนวนนี้มี11ร่างที่กะโหลกศีรษะมีลักษณะยาวผิดปกติโดยกะโหลกที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุถึง 12,000 ปีซึ่งถือเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการปรับทรงกะโหลกศีรษะโดยเจตนาการศึกษาใหม่ที่ตีพิมพ์ในรายงาน American Journal of Physical Anthropology กล่าวว่ากะโหลก11ชิ้นที่ผ่านการปรับทรงมีกระดูกหุ้มสมองที่ยาวรวมทั้งมีกระดูกทั้งด้านหน้าและด้านหลังศีรษะเรียบแบนจากการศึกษาพบว่ากะโหลกศีรษะทั้ง11ชิ้นเป็นของมนุษย์ตั้งแต่3ขวบไปจนถึง40ปีโดย5ชิ้นเป็นของผู้ใหญ่แบ่งเป็นชาย4ชิ้นและหญิง1ชิ้นส่วนอีก6ชิ้นเป็นของเด็กกะโหลกชิ้นหนึ่งถูกพบในชั้นตะกอนที่มีอายุประมาณ 12,000 ปีก่อนส่วนอีก10ชิ้นที่เหลือถูกพบในตะกอนที่มีอายุระหว่าง 6,300 ถึง 5,000 ปีก่อนแม้ว่าโฮเท่ามู่กาจะไม่ใช่หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการปรับทรงกะโหลกศีรษะโดยเจตนาแต่นักวิจัยที่นำโดยนักโบราณคดีจางเฉือนเฉาจากมหาวิทยาลัยจีหลินของจีนและนักมนุษยวิทยาเชียนหวังจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M กล่าวว่าหลักฐานนี้เป็นการปรับทรงกะโหลกศีรษะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานกว่าที่พบในแหล่งขุดค้นอื่นๆบนโลกสันนิษฐานว่ามนุษย์โฮเท่ามู่กาอาจปรับทรงกะโหลกศีรษะเพื่อบ่งบอกถึงสถานะมั่งคั่งเนื่องจากในหลุมศพของหญิงโตเต็มวัยและเด็กวัย3 ขวบถูกฝังไว้พร้อมกับสินค้าหรูหราบ่งบอกถึงความร่ำรวยนอกจากนี้ยังชี้ให้เห็นว่าการปฏิบัติดังกล่าวสามารถทำได้โดยบางครอบครัวเท่านั้นพวกเขาอาจใช้วิธีบีบศีรษะที่อ่อนนุ่มของทารกด้วยมือหรือไม่ก็ใช้ผ้าหรือกระดานไม้รัดศีรษะให้แน่นนีซีจุนนักบรรพชีวินวิทยาจาก Chinese Academy of Science เชื่อว่ากะโหลกโฮเท่ามู่กาที่เก่าแก่ที่สุดอายุ 12,000 ปีซึ่งเป็นของชายโตเต็มวัยนั้นอาจไม่ได้ผ่านการปรับทรงโดยเจตนาเพราะรูปร่างของกะโหลกศีรษะที่เห็นในตัวอย่างคล้ายคลึงกับรูปร่างของชาวเอเชียยุคใหม่หลักฐานที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียวของการปรับทรงกะโหลกศีรษะในบริเวณดังกล่าวมีอายุประมาณ 6,000 ปีที่แล้วอย่างไรก็ตามผู้ร่วมวิจัยหวังเซียนเชื่อว่ากะโหลกศีรษะที่มีอายุเก่าแก่ 12,000 ปีนั้นน่าจะผ่านการปรับทรงเพราะขอบเขตของกระดูกหุ้มสมองนั้นแบนราบเกินกว่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามทีมนักวิจัยเห็นว่ายังเร็วเกินไปที่จะสรุปได้ว่าการดัดแปลงรูปทรงกะโหลกศีรษะโดยเจตนานั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนจะแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นหรือเกิดขึ้นอย่างอิสระในแต่ละภูมิภาคทั่วโลกยุคโบราณรวมถึงบริเวณโฮเท่ามู่กาด้วยนั่นเองครับ